ที่เบื่ออะไรเดิมๆ 2. ตอบสนองผู้ที่ต้องการสำรวจทางอากาศและทางใต้น้ำในเวลาเดียวกัน โดยไม่ต้องเสียเวลาที่จะเปลี่ยนยานพาหนะค่ะ 3. สามารถใช้เป็นยานพาหนะทางการทหารใช้สอดแนมทางบกและทางใต้น้ำได้ค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบเครื่องยนต์นะคะ เราจะใช้เป็นไทเทเนียมอลลอยคือโลหะมันจะมีความแข็งกว่าอลูมิเนียม2 เท่านะคะ มีน้ำหนักเบา มีสีเทาเนื้อเงา น้ำหนักเบากว่าเหล็ก 50% ค่ะ ไม่เกิดสนิม ไม่เป็นสื่อแม่เหล็ก ความต้านทานการกัดกร่อนและมีอัตราส่วนความแข็งแรงต่อน้ำหนักสูงกว่าโลหะชนิดอื่นๆค่ะ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ไทเทเนียมนิยมใช้เป็นวัสดุสำหรับการผลิตสินค้าในด้านต่างๆ เช่น ด้านการบิน อวกาศ และเรือดำน้ำ เนื่องจากมีน้ำหนักที่เบาค่ะ การตรวจหานะคะจะมีด้วยการ3 วิธีคือใช้โซน่าใช้การตรวจจับการฟังเสียง ใช้อุปกรณ์ติดตามอากาศยานอัตโนมัติค่ะค่ะหลักการทำงานนะคะก็คือจะสามารถใช้ได้ทางอากาศแล้วก็ใต้น้ำค่ะจากที่กล่าวก็คือเมื่ออยู่บนอากาศนะคะก็จะบินได้เหมือนเครื่องบินปกติเลยค่ะโดยอาศัยแรงยกปีกตามหลักของอากาศพลศาสตร์ค่ะแล้วก็จะถูกขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนื่องจากเครื่องยนต์และใบพัดเนี่ยนะคะเราจะออกแบบให้มีขนาดไม่ใหญ่มากค่ะเพื่อที่จะหมุนด้วยความเร็วต่ำจะได้ไม่มีเสียงรบกวนนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะบินไปในที่ที่แคบๆได้ค่ะแต่เมื่อเราจะดำน้ำนะคะก็คือเครื่องเนี่ยจะแลนดิ้งลงต่ำนะคะจากนั้นก็จะสูบน้ำเข้าถัง2 ถังนะคะภายใต้เครื่องบินเพื่อถ่วงน้ำหนักให้ตัวเรือเราเนี่ยนะคะจมลงไปใต้น้ำค่ะโดยที่จะมีถังนะคะถังนี้ก็คือถังอับเฉานั่นเองถังนี้จะเป็นส่วนของท้องเรือค่ะที่จะทำให้สูบน้ำเข้าไปข้างล่างเพื่อให้เรือจมลงแล้วก็จะปรับศูนย์ถ่วงนะคะให้เรือเนี่ยทรงตัวได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในสภาพทะเลเปิดค่ะจากนั้นก็จะใช้งานเป็นเรือดำน้ำได้ค่ะโดยเรือดำน้ำเนี่ยจะสามารถเลี้ยวไปมาได้ค่ะโดยใช้หางเสือในการควบคุมทิศทางนะคะแล้วก็มีใบพัดที่จะสร้างแรงผลักให้เรือเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถ้าเราต้องการให้เรือนะคะลอยขึ้นเราก็แค่ปล่อยอากาศนะคะที่ถูกอัดไว้ในถังเนี่ยเพื่อให้มันดันน้ำเรือจะได้ขึ้นมาสูงถึงผิวน้ำค่ะครับเรารู้หลักการนะครับทำงานคร่าวๆไปแล้วนะครับเรามารู้เกี่ยวกับสมการที่เกี่ยวข้องในโครงงานนี้บ้างจะมี2 สมการครับก็คือสมการแรงลอยตัวและหลักของฮาร์คิมิดิสกับสมการของเบอร์โนลี่นะครับโดยสมการแรงลอยตัวก็จะว่า Fd เท่ากับ rho vg ครับโดย rho คือความหนาแน่นของเหลวมีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร v คือปริมาตรของเหลวที่ถูกแทนที่มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร g คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลัง2ส่วน Fd นะครับคือขนาดของแรงลอยตัวมีหน่วยเป็นนิวตันครับส่วนสมการเบอร์โนลี่นะครับก็คือจะมีรูปแบบแบบนี้นะครับ t1 บวกเศษ2บวกโล v1 กำลัง2บวกโล g f1 เท่ากับ t2 บวกเศษ2โล v กำลัง2บวกโล g f p คือความดันมีหน่วยนิวตันต่อตารางเมตรครับส่วนโลคือความหนาแน่นของเหลว v คือปริมาตรของเหลวที่ถูกแทนที่ครับ g คือความเร่งจากแรงโน้มถ่วงครับ f คือความสูงจากแกนหน้าดินครับส่วนการประยุกต์ใช้สำหรับสมการเบอร์โนลี่นะครับก็คือการออกแบบปีกเครื่องบินเนี่ยมันจะทำงานออกแบบโดยอาศัยสมการของเบอร์โนลี่ครับโดยออกแบบให้ด้านบนของปีกมีความโค้งมากกว่าด้านล่างเมื่อด้านบนของปีกมีความโค้งมากกว่าด้านล่างนั้นอากาศที่บริเวณผิวปีกด้านบนจะต้องเคลื่อนที่ได้ระยะทางไกลกว่าอากาศที่บริเวณผิวปีกด้านล่างดังนั้นอัตราเร็วของอากาศที่บริเวณผิวปีกด้านบนเนี่ยจะสูงกว่าอัตราเร็วของปีกด้านล่างทำให้ความดันของอากาศที่ผิวปีกด้านล่างมากกว่าที่ผิวปีกด้านบนครับจึงเป็นผลให้เกิดแรงยกตัวขึ้นทำให้ที่ปีกเครื่องบินและเครื่องบินจึงสามารถบินขึ้นได้ครับนี่ก็คือรูปแบบโมเดลของ Flying Submarine ที่เราออกแบบนะครับลักษณะการใช้งานในทางอากาศครับลักษณะการใช้งานทางน้